สวัสดีครับผมสกายนะครับบอกเลยครับคลิปนี้นี่โคตรจะหลอนนะครับเพราะขนาดไอติมยังกลายเป็นผีได้เลยนะครับโอ้โหสำหรับเจ้าตัวนี้นี่คือมันชื่อว่าลอสนะครับก็มาจากเกมที่ชื่อว่าไอศครีมนะครับไม่ใช่ไอศครีมนะครับไอศครีมนะครับที่แปลว่ากรีดร้องนะโอ้โหแค่ชื่อเรื่องกันสยองขวัญแล้วอันนี้คือจมูกนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาวาดความสยองนี่กันเลยดีกว่าครับเนี่ยตรงนี้คือจมูกนะครับส่วนกลมๆโค้งๆสองข้างนี่คือแก้มนะครับนี่คือลูกตานะครับเนี่ยเนี่ยความน่ากลัวของมันก็อยู่ตรงนี้ครับคือมันใส่หน้ากากนะแล้วมันเป็นคนขายไอติมด้วยนะครับเออผมไม่รู้ว่ามันมาจากเรื่องอะไรนะครับแต่ดูคร่าวๆแล้วน่าจะมาจากเกมนะเกมผีครับเนี่ยวาดวาดปากแบบยิ้มแบบกลัวๆแล้วก็แลบลิ้นหน่อยนะครับมีอารมณ์ให้มันดูแบบคล้ายๆจ็อกเกอร์เลยนะ ใส่ใส่แบบเหมือนคล้ายหน้ากากตัวตลกนะแต่ว่าความจริงแล้วคือมันเอาเด็กไปจับไปทำเป็นไอติมนะโคตรสยองอันนี้คือหัวมันครับเนี่ยหน้ามันเป็นแบบนี้คางก็จะแหลมๆหน่อยนะครับเนี่ยอันนี้คือแก้มนะแก้มมันจะกลมๆป่องๆเนี่ยผมดูตัวนี้หน้ามันก็รู้สึกว่ามันไม่คล้ายไอติมเลยนะมันดูเหมือนคล้ายๆกับไอการ์ตูนเรื่องหนึ่งนะชื่ออะไรวะชื่ออันปังแมนนะครับที่เป็นมันเป็นฮีโร่ขนมปังอะไรสักอย่างนะหัวมันกินได้ด้วยนะแต่อันนี้นี่หัวไม่น่ากินได้นะเพราะว่าหัวมันน่าจะเป็นหัวมาสนะเป็นหัวมาสคอตตรงนี้จะแตกๆหน่อยนะเนี่ยประมาณเนี้ยไม่รู้ว่ามันแตกเพราะมันโสมๆหรือเปล่านะเนี่ยเติมรอยร้าวรอยแตกอ่าเนี่ยแล้วก็มีหมวกด้วยนะครับมันเหมือนอารมณ์เป็นหน้ากากเอาไว้ใส่ขายไอติมนะเนี่ยแต่พอใครไปซื้อนะมันจับคนที่ซื้อเป็นไอติมเลยอ่ะโอ้โหน่ากลัวมากครับเนี่ยประมาณเนี้ยอ่าแต่เจ้าตัวลอสนี่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเกมประเภทไหนนะแต่รู้ว่าเป็นเกมแนวผีนะแต่ไม่เคยเล่นนะผมก็เลยมาวาดให้ดูคร่าวๆนะอย่างเงี้ยเรามาร่างอนาโตมีครับอันนี้อันนี้กางเกงในนี่ไม่ว่าเราจะร่างอะไรวาดอะไรง่ายหรือยากก็ลองขึ้นโครงดูก่อนนะเนี่ยขึ้นโครงการขึ้นโครงก็เป็นการกะระยะนะครับยิ่งฝึกให้ชำนาญเราก็ยิ่งสามารถร่างโครงได้อย่างแม่นยำนะครับและที่สำคัญเราสามารถจะดัดท่าทางต่างๆได้ตามใจนึกเลยนะถ้าเราสามารถร่างโครงได้ด้วยตัวเองนะเนี่ยนี่ยกมือมาแบอย่างนี้เลยครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็เฉยๆนะวางทิ้งดิ่งเลยเนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ยนี่คือการฝึกวาดอนาโตมีนะครับแล้วเขาพยายามฝึกไปเรื่อยๆนะพอเราฝึกได้คล่องแล้วการวาดแบบไม่ดูแบบก็จะง่ายเลยนะเนี่ยอันนี้คือโบเนี่ยเราก็แค่จำรายละเอียดดีเทลต่างๆนะครับของคาแรคเตอร์ตัวนั้นๆนะครับจากนั้นเราก็มาเติมใส่ในโครงที่เราร่างเอาไว้นะครับเนี่ยประมาณเนี้ยอ่าตรงนี้มันจะเป็นแขนเสื้อมันคือไอ้เจ้าตัวล้อนี่มันจะใส่ชุดแบบคล้ายๆชุดเขาเรียกว่าอะไรชุดพ่อครัวครับเพราะว่ามันเป็นคนขายไอติมนะขายไอติมตามรถขายไอติมนะมันจะเป็นรถตู้นะจะเรียกว่ารถอะไรดีอะรถขายของนะใครไปซื้อไอติมมันจับแช่แข็งเลยอะนี่มันขายไอติมหรือมันจับคนมาทำไอติมวะเนี่ยเออแล้วนี่ท้องก็จะอ้วนๆหน่อยนะเนี่ยอ่าเนี่ยลงพุงนิดนึงนี่ประมาณนี้เลยแล้วก็แขนเสื้อประมาณนี้อ่าแขนเสื้อก็เป็นแขนสั้นนะเพิ่มอีกนิดนึงตรงนี้ประมาณนี้เนี่ยโอเคเนี่ยค่อยๆลากไปนะครับลากตามโครงก็ได้นะไม่ตามโครงก็ได้นะแต่ว่าเรามีโครงไว้เพื่อเป็นหลักยึดนะนี่แล้วก็นิ้วจุ๊บจบแล้วเนี่ยนะค่อยๆวาดไปนะครับพอเราจำรายละเอียดได้ทุกอย่างก็จะง่ายนะถึงแม้ว่าเราจะวาดไม่เหมือนก็ช่างมันนะครับเรา
การวาดครั้งแรกมันก็จะประมาณเนี้ยครับผมก็วาดครั้งแรกก็ขีดๆไปก่อนเลยนะครับนี่จำลักษณะเด่นของเจ้าตัวลอตให้ได้ก็เพียงพอแล้วนะนอกนั้นเดี๋ยวเราอยากจะเติมแต่งเพิ่มอะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะอันนี้ก็คือเอาคร่าวๆก่อนเนี่ยกางเกงขายาวแล้วก็วาดรองเท้ารองเท้าก็จะเป็นลายรองเท้าแบบเนี้ยปึ๊บแล้วก็ลากมาเป็นเท้านี่มีส้นใส่ไปปึ๊บจบนี่ประมาณเนี้ยนี่เพื่อนๆสามารถไปเหลากันเองได้เลยนะ เพราะพวกนี้นี่มันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะเนี่ยลายมันง่ายๆแต่ประเด็นคือจะวาดยังไงให้มันดูน่ากลัวต่างหากครับนี่ไม่รู้ผมวาดแล้วน่ากลัวเปล่าเนี่ยก็พอได้อยู่นะ เปลือกไอติมรสสตรอเบอรี่นีออนชมพูเพื่อนไอติมสีมะนาวนีออนเขียวไอติมผีลอดน่ากลัวด้วยสีส้ม406ใช้สีแดงสด103ทับเหมือนสีเลือดให้หน้าขนลุกระบายผิวหน้าให้ผีไอติมด้วยสีเนื้อ408ละเลงทับอีกชั้นด้วยสีทราย401ให้หยาบกระด้างเติมน้ำตาลช็อกโกแลต508ให้มันเข้มข้นเฉดเงาสยดสยองใช้สีฟ้า302ยิ่งชวนน่ากลัวเทสีชมพู110สีจะดูมืดมนดังผีมืดมัวชุดขายไอติมสีสวยจกตาด้วยน้ำเงิน307ใช้น้ำเงินเข้ม306เบรนสีให้เข้ากันลงนำนิดเดียวก็พอมันเปลืองสีโอ้โหนี่มันอังปังแมนหรือเปล่าวะเนี่ย